สวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งช่องข่าวสดข่าวใหม่ขอบคุณค่ะหนุ่มใหญ่ฝันเรือตะเคียนทองโบราณตื่นมาเรียกชาวบ้านไปหาเจอจังๆรีบเอาขึ้นมาจากน้ำเห็นเลขเด็ดเมื่อวันที่17กรกฎาคมชาวบ้านเกือบประมาณ100คนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ช่วยกันขุดเรือโบราณในคลองพื้นที่ตำบลไซทองอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีหลังจากที่นายสำราญเขตรัฐอายุ61ปีเจ้าของที่ดินได้ฝันเห็นเรือโบราณในที่ดินของตนเองหลังจากนั้นได้เข้าไปดูพบหัวเรือจึงได้ช่วยกันกับชาวบ้านขุดขึ้นมาพบว่าเป็นเรือที่ทำจากไม้ตะเคียนทองทั้งต้นมีอายุประมาณ100ปียาวประมาณ6เมตรกว้างประมาณ1เมตรหลังจากชาวบ้านทราบข่าวได้นำธูปเทียนเครื่องเส้นไหว้นำผ้าสีและนำแป้งมาทาเชื่อว่าเรือที่ทำจากต้นตะเคียนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และนำไปเก็บรักษาที่วัดสองแพรกหมู่2ตำบลไซทองอำเภอชัยบุรีโดยมีชาวบ้านตีเป็นเลข10 150และ857ขอให้โชคดีกันทั้งหมู่บ้านนะคะขอบคุณข้อมูลจากสยามวาไรตี้ค่ะ